อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปส่งที่ไปรษณีย์วันนี้นะครับของคุณสวรินทร์นะครับมีเซอร์ไพรส์นะครับผมส่วนอันนี้รอการรีวิวจากหมูทดลองนะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดอันนี้ละกันนะครับสวัสดีครับหมูทดลองนะครับวันนี้วันที่7มิถุนายนนะครับเพิ่งกลับมาจากสถานทูตอินโดนีเซียนะครับสถานทูตอินโดนีเซียอยู่ข้างๆพันทิพย์พลาซ่าครับผมไปตั้งแต่8โมงนะครับสถานทูตเปิด9โมงครับ วันนี้มานี่ครับของมาจากไหนนะผมสั่งของไว้นะครับมาแล้วนะครับจากอังกฤษนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูครับโอ้มีการ์ดด้วยนะครับผมว้าวขอบคุณนะครับ micromuff นะครับสำหรับจดหมายนะครับผมของที่เราสั่งก็คือสกินนี่นี่มันคืออะไรครับเรามาเปิดกล่องดูนะครับผมโอ้ว้าวมันเป็นขนนะครับมันเป็นขนเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ยรู้แล้วว่าเอาไปทำอะไรโจ๊กเกอร์ยูสั่งวิกไว้เหรอหมอฮกโจ๊กเกอร์rock and roll ไม่ใช่นะครับผมแล้วเอาไว้ทำอะไรครับอันนี้หรือเปล่าหมอฮก helloว้าว rock and roll ว้าวไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่หรือว่าเดมีเพื่อนใหม่นะครับมีเพื่อนใหม่จาก One Piece นะครับคุณนามิผมของคุณนามิหรือเปล่ามอฮอกเกอร์ไม่ใช่นะครับตกลงเอาไว้ทำอะไรครับผมจะอธิบายไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้กล้องนี้ครับมันต้องใช้กล้องนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสลับกล้องกันนะครับโอเคเรามาแล้วนะครับสลับกล้องแล้วนะครับผมอันนี้คือกล้องที่ผมใช้อยู่นะครับผมแล้วไอ้ตัวเนี้ยครับก็คือกล้องเนี้ยครับไมค์มันอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยครับมันคือไมค์มันอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องมาเอาไว้กันลมนะครับติดอย่างนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาติดก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันครับโอเคครับผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับเขาเรียกว่า micromuff นะครับเขาเรียกว่า muff นะครับผมเอาไว้กันลมนะครับเวลาออกไปข้างนอกมันจะมีลมจะตีใช่ไหมครับแล้วมันก็จะกันลมได้นะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียอีกนิดนึงนะครับข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือเวลาเราจะดูจอครับผมเนี่ยครับมันหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูครับเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะหายไปนะครับมันจะมองยากหน่อยนะครับผมมันก็ไม่น่าเกลียดนะครับโอเคคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอากล้องนี้เนี่ยนะครับจะไปทดสอบลมก่อนนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับบ่ายโมงแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปรษณีย์นะครับส่งของครับแล้วผมก็จะไปเทสไมค์นะครับไมค์ที่ไปติดโมฮอคไว้นะครับผมโอเค let's go เอาของมาส่งนะครับต่อคิวตอนนี้ขึ้นมาดาดฟ้าแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้ผมไปเซ็นทรัลไปลานจอดรถนะครับมันไม่ค่อยมีลมนะครับผมก็เลยมาที่ดาดฟ้าของที่บ้านครับมีลมมากกว่านะครับผมแต่ตอนนี้หยุดไปแล้ว จะเทสยังไงดีครับผมเป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงไหมครับอ๋อลมมาแล้วครับ
อันนี้ผมติดมัฟฟิวนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับอันนี้ผมเอามัฟออกนะครับผมเสียงผมได้ยินชัดเจนไหมครับอันนี้ผมเอามัฟออกนะครับผมได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับโอเคเดี๋ยวผมใส่มัฟใหม่นะครับอันนี้ผมใส่มัฟนะครับลมค่อนข้างแรงนะครับผมได้ยินผมชัดเจนไหมครับได้ยินผมชัดเจนไหมครับผมลมแรงมากเลยนะครับผมลมแรงมากเลยนะครับอันนี้มัฟออนอยู่นะครับนี่มัฟออนอยู่นะครับลมแรงได้ยินผมชัดเจนไหมครับผมลองถอดดูนะครับอันนี้ผมเอามัฟออกแล้วนะครับลมไม่แรงเหมือนเมื่อกี้นะครับได้ยินผมชัดเจนไหมครับโอเคจากไมโครมัฟนะครับรุ่นสกินี่นะครับเก๋มากเลยนะครับกล่องนิดเดียวเองนะครับแล้วก็มีจดหมายนะครับมีเขียนจดหมายมาด้วยนะครับผมแล้วก็เจ๋งที่สุดก็คือมาร์เก็ตติ้งเขาดีมากนะครับผมว่าดูสิครับมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะติดในกล้องนี้ดีกว่านะครับผมเจ๋งครับเยี่ยมนิ้วเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากสุดยอดนะครับไมโครมัฟ